ถ่ายวิดีโอใหญ่มากเลยแล้วก็โหโลละ2,500ตัวนี้ประมาณ 6,000ใช่ค่ะประมาณ6,000 กว่าบาทคนละประมาณ2 โล 6 ขีดทำไมเวลาเราจับแล้วมันนิ่งมากเลยนะถ้าเขาอยู่ในน้ำมันก็จะนิ่งแล้วยังเป็นอยู่ครับยังเป็นอยู่ตัวใหญ่มากน้องก็จะดูเด็กๆนี่กุ้งอะไรอ่ะอันนี้จะเป็น lobster ค่ะ lobster ไซส์ใหญ่ก็โลละ1,650ถ้าตัวเล็กก็จะ1,250ตัวเล็กมันจะไม่ถึงโลใช่1,250จะเป็นตัวนี้ค่ะตัวเล็กก็ประมาณครึ่งโลขีดประมาณนี้แล้วก็4 ขีดประมาณ2 ตัวโลเนาะตรงนี้ก็เรียกว่าตลาดอะไรอ่ะอันนี้คือเห็นป้ายเราว่าขอบคุณค่ะลองเดินดูก่อนได้จ้ะพี่ยกขึ้นมา390ก็ถูกเลย